วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พาออกเที่ยวนะคะซึ่งเป็นวันพิเศษนิดนึงค่ะวันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวมินิครูซิ่งนะคะซึ่งเป็นนะคะพิซซ่าอีเวนิ่งครูซิ่งนั่นเองค่ะก็ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะคะที่เฮลซิงกิซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่แบบว่าเรือหลายๆบริษัทนะคะก็จะมาจอดทำการครูซิ่งที่นี่เพราะว่าบริเวณตรงนี้ค่ะรอบๆนะคะตรงเฮลซิงกินะคะก็จะมีนะคะเกาะเล็กๆน้อยๆนะคะบริเวณรอบนี้ให้ดูให้ชมนะคะแล้วก็จะบอกว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เรานะคะไปลงเรือนะคะครูซิ่งเรือใหญ่ด้วยอยู่ฝั่งนู้นนะคะซึ่งเป็นเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ได้นะคะซึ่งเป็นไม่ว่าจะเป็นของซิเลียไลน์นะคะหรือไวกิ้งไลน์นั่นเองค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่นะคะเรือของซิเลียไลน์ไวกิ้งไลน์ก็จะเป็นครูซิ่งประมาณว่า one day trip หรือไม่ก็ overnight trip นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะไปเอสโตเนียหรือสวีเดนนั่นเองค่ะก็อันนั้นก็จะเป็นเรือขนาดใหญ่นิดนึงแต่วันนี้ค่ะเราเป็นมินิครูซิ่งนะคะชมเกาะต่างๆนะคะในโซนของเฮลซิงกิค่ะเราก็ได้ทำการนะคะออเดอร์นะคะพิซซ่าไว้ล่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆเราก็ลืมแล้วแหละว่าออเดอร์ไว้พิซซ่าหน้าอะไรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์บนเรือนะคะก็เมื่อกี้เพิ่งไปหยิบโปรชัวร์มาเนาะนี่เพราะว่าจริงๆก็รู้มาแล้วแหละคร่าวๆว่าเราจะไปจุดไหนบ้างแต่ก็ลืมก็เลยไปแอบดูโปรชัวร์เดี๋ยวเราจะครูซิ่งไปสักพักด้วยเรือนะคะที่เห็นตรงนี้นะคะที่แบบเดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึงที่เห็นตรงนี้นะคะแล้วก็ครูซิ่งไปสักครู่แล้วเราก็จะไปจอดนะคะเพื่อที่จะรับนะคะแวะรับพิซซ่านะคะอุ่นๆร้อนๆเลยค่ะขึ้นเรือไปทานนะคะบนเรือเห็นเขาบอกว่าก็จะมีนะคะเครื่องดื่มนะคะให้สั่งดื่มได้นะคะร่วมกับพิซซ่านั่นเองค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวันนี้จะสนุกสนานหรือเปล่าเพราะว่าอากาศนะคะค่อนข้างที่จะมีลมนิดนึงค่ะก่อนจะขึ้นเรือค่ะนี่เลยค่ะอยากจะให้ดูนะคะเรือชัดๆกันนะคะว่าประมาณไหนนะคะก็จะมีนะคะ2ชั้นนะคะก็จะมีทั้งด้านในนะคะแล้วก็ด้านบนสำหรับชมวิวนะคะท่านไหนที่รู้สึกหนาวๆนะคะก็สามารถเข้าไปนั่งด้านในได้นะคะซึ่งก็จะมีโต๊ะและเก้าอี้ให้นั่งส่วนด้านบนก็จะเป็นครูซิ่งนั่งอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือนะคะมินิบาร์เล็กๆนะคะสามารถสั่งเครื่องดื่มได้แล้วก็ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่เลยก็สามารถหาที่นั่งได้เลยค่ะสำหรับด้านในตอนนี้เราก็ขึ้นเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หาที่นั่งได้แล้วก็นะคะก่อนที่เราจะออกเรือนะคะระหว่างที่นั่งรอเดี๋ยวมาทบทวนโปรแกรมนิดนึงค่ะเพราะว่าก่อนที่จองนะคะตอนที่จองก็แบบดูไว้แล้วแต่ว่าก็ลืมนะคะก็จุดที่ขึ้นเรือค่ะก็ที่อยู่ที่ Market Square นั่นเองค่ะหรือตรงหน้า City Hall นะคะของกรุงเฮลซิงกิค่ะก็ง่ายๆค่ะตรงที่จุดที่แบบส่วนใหญ่จะจัดตลาดนัดกันนะคะแล้วก็มีกิจกรรมเรื่อยๆแถวๆนี้แล้วก็อยู่ตรงท่าเรือที่หลายๆบริษัทออกเรือด้วยเช่นกันค่ะโปรแกรมของเราวันนี้ค่ะนี่ไฮไลท์นะคะมากๆเลยตามโปรแกรมนี้ค่ะก็จะเป็นเส้นสีแดงนะคะแล้วก็พอเราออกเรือนะคะได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะไปเอานะคะหรือไปรับพิซซ่าร้อนๆนะคะมาให้สำหรับคนที่สั่งพิซซ่านะคะก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ที่กัตยานกกานั่นเองนะคะแล้วก็จะครูซิ่งเรือไปเรื่อยๆนะคะไฮไลท์ต่างๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่ค่ะโปรเกซารีซึ่งจะเป็นนะคะสวนสัตว์นั่นเองค่ะซึ่งน้องๆหลายๆคนครอบครัวหลายๆคนนะคะที่ชอบนะคะจะพาเด็กๆไปช่วงซัมเมอร์นี่เลยค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะที่ทั่วโลกอาจจะรู้จักนั่นก็คือนะคะชัวเมลินนะคะหรือคือปราสาทนะคะที่ประเทศฟินแลนด์นะคะก็จะเป็นจุดตรงนี้ค่ะเกือบจะจบทริปนั่นเองค่ะซึ่งทริปนี้นะคะก็จะเน้นในพาร์ทของนะคะไซซิ่งดูเกาะนะคะไซซิ่งตรงทะเลต่างๆนะคะที่กรุงเฮลซิงกิค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเราจะใช้เวลานะคะตั้งแต่6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนั่นก็คือ2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะไซซิ่งนี้นะคะก็สามารถนะคะมาจองสำหรับตั๋วขึ้นเรืออย่างเดียวหรือจะอินคลูดพิซซ่าด้วยก็ได้นะคะสักครู่ค่ะเรารอนะคะผู้โดยสารแล้วก็รอเวลาที่เรือจะออกแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมวิวข้างบนนู่นเลยค่ะตอนนี้เราก็เริ่มออกเรือแล้วนะคะก็จะเห็นบรรยากาศนะคะของเฮลซิงกิค่ะที่ท่าเรือนะคะหรือที่ Market Square นั่นเองค่ะนี่ค่ะเราก็มุ่งหน้าออกเรือไปทางนี้กันเลยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะจุดแรกเราจะไปรับพิซซ่าก่อนนะคะ
หลังจากที่ขึ้นไปข้างบนนะคะได้ประมาณ5นาทีก็ลงกลับมาเพราะว่าลมแรงนะคะพอเข้ามาตรงทะเลเปิดมากยิ่งขึ้นก็ลมก็เริ่มเยอะขึ้นค่ะก็เลยกลับมานั่งที่เดิมนะคะด้านในค่ะวิวสวยไหมคะสวยมากค่ะอุ้ยแดดออกโอ้ยชอบมากอากาศดีค่อนข้างตรงเวลาตามโปรแกรมเลยทีเดียวค่ะตรงนี้ก็เป็นจุดนะคะที่เราจะแวะรับพิซซ่านะคะสำหรับคนที่สั่งไว้ล่วงหน้านะคะแล้วก็ครูซิ่งนี้นะคะสำหรับคนที่จะทานพิซซ่าต้องเป็นการพรีออเดอร์แล้วเท่านั้นนะคะแต่ละหน้าพิซซ่าหรือว่ารสชาติของพิซซ่าก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งนะคะตอนที่เรานะคะบุ๊กิ้งเข้ามาทำการบุ๊กิ้งเข้ามานั่นเองค่ะนี่ก็จะกำลังเทียบท่าแล้วนะคะพิซซ่ามาแล้วค่ะแต่จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรไว้อย่างที่บอกเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในแล้วว่าจะได้กินอะไรแต่ว่าก็จะแชร์กันแหละเนาะนี่ก็2กล่องนะคะสำหรับ2คนเลยอันนี้ก็จะเป็นที่มีบลูชีสอันนี้ก็จะเป็นของน้าสาวนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะเป็นของเราเองนะคะเรามาดูว่าสั่งอะไรเพราะว่าก็จำไม่ได้เหมือนกันโอ้โอเคเดี๋ยวเริ่มทานเลยค่ะรสชาติเป็นไงคะอร่อยมากค่ะหอมชีสมากฟินเวอร์สำหรับทริปสั้นๆนะคะสนุกสนานนะคะใช้เวลานะคะเพื่อชมนะคะสถานที่ต่างๆนะคะชมเกาะต่างๆนะคะบริเวณรอบๆเฮลซิงกิก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าคงชอบนะคะคนไหนที่อยากมาเที่ยวแบบนี้นะคะจริงๆก็มีหลายบริษัทแต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่เราใช้บริการค่ะส่วนทางโน้นเนี่ยก่อนที่จะจบนะคะเป้าหมายต่อไปอยากจะขึ้นโน่นค่ะชิงช้าสวรรค์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆเรื่องราวดีๆนะคะแบ่งปันสถานที่ท่องเที่ยวและอื่นๆมากมายเกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์ให้กับทุกคนค่ะ